โอเคครับก็คือก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำโคลนเกมแบบ200 IQ เนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าถ้าเราทำแบบปกติมันจะเป็นยังไงนะครับก็คือเราก็จะต้องเริ่มจากการโหลดรูปของมอนสเตอร์ในเกมนั่นแหละครับแล้วก็ทำการเนี่ยมาใส่ชื่อว่าชื่ออะไรเลือดเท่าไรเผ่าพันธุ์อะไรไซส์อะไรนะครับแล้วก็ปรากฏตัวในแมปอะไรบ้างปรากฏกี่ตัวนะครับแบบเนี้ยพอเราจะเพิ่มมอนสเตอร์ตัวที่2เนี่ยเราก็ต้องมาทำแบบเดียวกันนะครับวนลูปไปนะครับโหลดรูปมาใส่ชื่อใส่เผ่าพันธุ์แล้วก็แมปอะไรบ้างแมปละกี่ตัวแบบนี้นะครับถ้าสมมุติเรามีมอนสเตอร์100 ชนิด100 แบบเนี่ยมันก็จะต้องเพิ่มไปเยอะมากๆนะครับยาวสุดๆเราก็จะต้องมานั่งวนลูปกันเนี่ยนะครับแต่ว่าในกรณีที่เรามีการสมมติเราเพิ่มแมปใหม่เข้ามานะครับแล้วเพิ่มแมปใหม่เข้ามาเนี่ยเราก็จะต้องกลับมาแก้ประเภทมอนสเตอร์เก่าด้วยว่าไอ้มอนสเตอร์ตัวนี้จะต้องโผล่ด้วยเนี่ยก็เราก็ต้องเอามาใส่ในเพิ่มในมอนสเตอร์ตัวนั้นๆด้วยนะครับก็จะเห็นว่ามันจะต้องใช้เวลาเยอะมากๆนะครับในการเพิ่มมอนสเตอร์ใหม่หรือว่าการเพิ่มแมปใหม่เนี่ยมันก็จะต้องใช้เวลาเยอะนะครับทีนี้เราลองไปดูวิธีการ200 IQ แบบที่จะทำให้เราประหยัดเวลาวิธีนี้นะฮะก็คือตัว Ragnarok เนี่ยมันจะมีเหมือนกับเป็นวิกิพีเดียนะครับในวิกิจะบอกเลยว่าในแมปเนี้ยจะมีมอนสเตอร์อะไรบ้างนะครับก็คือ4ตัวนี้แล้วก็จะมีข้อมูลให้คร่าวๆแล้วด้วยว่ามอนสเตอร์ที่โผล่เนี่ยชื่อว่าอะไรเลือดเท่าไหร่บ้างสปอนเนี่ยทั้งหมดกี่ตัวในแมปนี้นะครับแล้วก็เผ่าพันธุ์อะไรนะฮะซึ่งลองคิดดูว่าถ้าเรามีโปรแกรมหนึ่งนะครับมาดึงข้อมูลจากหน้าเว็บเนี้ยดึงหน้าแมปไปนะครับดึงข้อมูลมอนสเตอร์พวกนี้ออกไปปุ๊บแล้วเอาแมปเนี้ยไปเรนเดอร์นะครับเป็นเกมแล้วก็เอามอนสเตอร์เนี้ยมายัดใส่แมปนี้นะครับมันก็จะสุดยอดมากๆสุดยอดตรงที่ว่าถ้าสมมุติเราเปลี่ยนจากหน้าเว็บนี้นะครับไปเป็นอีกหน้าเว็บหนึ่งนะครับที่เป็นคนละแมปกันเลยนะครับถ้าโค้ดเดิมเนี่ยสามารถดึงรูปแมปออกมาได้ดึงมอนสเตอร์ออกมาเรนเดอร์เข้าไปในแมปได้พอเป็นหน้าอื่นเนี่ยโค้ดเดิมเนี่ยก็จะสามารถทำได้แบบเดิมเหมือนกันเพราะว่าองค์ประกอบมันเหมือนเดิมนะครับก็คือจะมีแมปแล้วก็มีจำนวนมอนสเตอร์ในแมปอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้ปัญหาต่อมาก็คือถ้าสมมติโค้ดเราสามารถรันแมปออกมาได้ตัวมอนสเตอร์ออกมาได้เนี่ยเราจะทำยังไงให้เราสามารถเดินทางไปอีกแมปหนึ่งนะครับจะเห็นในวิกิพีเดียเนี่ยว่ามันจะมีตรงนี้ด้วยนะครับว่าเหมือนเป็นจุดสีแดงๆเนี่ยว่าเหมือนเป็นจุดวาร์ปไปที่แมปถัดไปนะครับเราต้องการลิงก์ของแมปถัดไปนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยเราจะวาร์ปไปที่แมปที่ชื่อว่า Pantera Field 07ใช่ไหมเราต้องการลิงก์ของมันนะครับเพื่อที่เราจะได้แบบกดปุ๊บแล้วเปลี่ยน reference ของเว็บเนี่ยไปเป็นเว็บนั้นไปเป็นลิงก์ใหม่ซึ่งเราลองไปดูที่หน้าเว็บกันดีกว่านะครับว่าตัวหน้าเว็บเนี่ยมันมีลิงก์นั้นไหมนี่เราสามารถกดคลิกขวานะครับแล้วเลือก inspect ได้นะครับในหน้าเว็บแล้วก็เลือกตรงนี้นะฮะกดปุ่มนี้เพื่อดูนะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็น image ของมันนะฮะแล้วลองดูตรงที่มันคุม image อยู่เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีเป็น HTMLนะครับหรือว่าเป็นตัวลิงก์นั่นแหละครับซึ่งเก็บลิงก์นี้เอาไว้นะครับลองคลิกเข้าไปดูก็จะเป็น Pantera Field 07นะครับทีนี้ก็จบแล้วนะครับก็คือเราสามารถที่จะดึงข้อมูลตรงนี้ออกมาได้เหมือนกันนะครับเพื่อที่จะมา travel between map นะครับหรือว่าเปลี่ยน reference map ไปเป็นแมปถัดไปไปเป็นลิงก์ถัดไปได้นะครับอันนี้คือไอเดียนะครับคร่าวๆทีนี้เรามาดูกันบ้างว่าเราจะต้องใช้เทคอะไรบ้างนะครับหลักๆนะครับการทำงานก็จะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือ Web Scraping กับตัว Game Render นะครับ Web Scraping คืออะไร Web Scraping ก็คือการที่เราเอาลิงก์ URL เว็บใส่เข้าไปเนี่ยแล้วทำการดึงข้อมูลหน้าเว็บออกมาเนี่ยตัวเนี้ยนะครับเรียกว่า Web Scraping ส่วนถัดมาก็คือจะเป็น Game Render เมื่อกี้เราบอกว่าเราดึงรูปออกมาได้แล้วใช่ไหมนะฮะเราดึงรูปแมปออกมาเราดึงรูปมอนสเตอร์ออกมาเกมเรนเดอร์ก็คือการเนี่ยแหละครับเอาข้อมูลมาปฏิปต่อกันก็คือเรนเดอร์รูปแมปออกมาเป็นรูปแมปนะครับแล้วก็เรนเดอร์พวกมอนสเตอร์ออกมาในแมปนะครับแล้วก็พวกมอนสเตอร์เนี่ยจะขยับเคลื่อนไหวอะไรนั้นก็อยู่ภายใต้โลจิกที่เราจะเขียนลงไปในเกมเรนเดอร์นะครับไปดูกันบ้างว่าเราจะเลือกใช้เทคอะไรนะครับก็ตัวเลือกแรกที่เรามี Python นะครับโดยที่ Web Scraping เนี่ยก็จะมีไลบรารีที่ชื่อว่า Beautiful Soup ซึ่งตัวนี้ก็ใช้ง่ายนะครับจริงๆผมก็มีประสบการณ์กับตัวนี้ก็น่าจะไวเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเรนเดอร์เนี่ยใช้เป็นไลบรารีที่ชื่อว่า Pygame ประเด็นก็คือมันมีช้อยที่2โผล่ขึ้นมาซึ่งจริงๆมันไม่ควรจะมีช้อยนี้นะแต่ว่าคือช่วงนี้ผมกำลังบ้าโกรู้สึกว่าอยากจะลองเขียนด้วย Golang นะครับเพื่อการเรียนรู้อะไรต่างๆนานาด้วยก็เลยนี่นะครับก็เลือกเป็น Golang ก็ Web Scraping ก็ใช้เป็นไลบรารีที่ชื่อว่า Colli นะครับตัว Game Render ใช้เป็นไลบรารีที่ชื่อว่า Pixel ซึ่งทั้ง2ตัวนี้ผมไม่เคยเขียนมาก่อนโอเคลองออกจากคอมฟอร์ z โซนกันมาบ้างนะครับลองมาเลือก Golang บ้างเพื่อที่จะได้ฝึกภาษา Golang ด้วยนะครับลองใช้ไลบรารีใหม่ๆนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับโอเคทีนี้เราจะมาดูในส่วนของโค้ดกันบ้างนะครับอันนี้ก็คือหน้าตาของตัวโปรแกรมที่ผมเขียนขึ้นมานะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะทำการ scrape เว็บแรกขึ้นมาก่อนนะครับโดยเว็บที่เราจะ scrape เนี่ยก็จะเป็นตัวใต้พอนนั่นแหละนะครับเป็นแมปเริ่มต้นของเรานะครับ start map เราจะส่งค่าพวกนี้นะครับเข้าไปใน scraping function นะครับซึ่งผมเขียนไว้นะฮะก็คือ
scraping function เนี่ยก็จะรับ map URL มานะครับแล้วเราก็ค่อยๆดึงข้อมูลนะจะเห็นว่าตรงนี้จะใช้เป็น TML นะครับค่อยๆ pass เข้าไปเราจะเอาเนี่ยส่วน body ส่วน wrapper เข้ามาข้างในนะเพื่อที่จะมาเอาตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันในการ extract map นะครับหรือว่าการดึง map ออกไปนั่นเองนะจะเห็นว่าผมพยายามจะหารูปเนี่ยนะแล้วก็พยายามที่จะดาวน์โหลดออกไปนะครับเซฟชื่อไว้นะฮะส่วนในส่วนของ monster นะครับผมก็จะพยายามเนี่ยนะครับมันจะมี HTML tag นะที่เป็น mob detail นะครับแล้วก็ table body ตามนี้นะครับผมก็พยายามที่จะดึง extract มันออกไปนะฮะแล้วก็ไปเซฟไว้ใน collection นี่นะครับ collection เซฟไว้ใน collection ซึ่ง collection นี้ผมจะส่งเข้ามาอยู่แล้วนะฮะตั้งแต่ตอนแรกส่งเป็น pointer เข้ามาในนี้ก็จะได้ collection ที่มีข้อมูล monster ออกไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมทำการ print ออกมานะครับเพื่อ debug นี่ก็จะหมดช่วงของ scrapping แล้วนะครับเป็นไอตัว Query framework โอเคแล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นส่วนของ Pixel Framework นั่นเองนะครับก็คือเราใช้ข้อมูลในการเรนเดอร์ก็เดี๋ยวมาดูนะครับขั้นตอนแรกเราก็ดึงแมปเอาแผนที่ที่เราโหลดมาเนี่ยมาแสดงผลนะครับก็คือตัวนี้แบบนี้นะฮะแล้วก็ขั้นตอนถัดมาก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะลูปเพื่อที่จะเรนเดอร์มอนสเตอร์ทีละตัวนะครับก็จะเห็นว่ามอนสเตอร์เลยเราเก็บไว้ในคอลเลกชันใช่ไหมเนี่ยเราก็มาลูปในคอลเลกชันนะครับแล้วก็ทำการสร้างก่อนนะครับสร้าง value สร้างค่าก่อนเพราะว่ามอนสเตอร์แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีเลือกมี position ที่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เราก็มาทำการลูปสร้างค่าตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถัดมาเราจะมาเรนเดอร์นะครับตรงนี้นะก็จะมีการเรนเดอร์นะครับมอนสเตอร์ออกมานั่นเองนะครับทีนี้ส่วนถัดมาก็จะเป็นส่วนของการวาร์ปนะฮะในกรณีที่เราเกิดการคลิกกันเกิดขึ้นในแมปเนี่ยเราก็จะเช็คว่าจุดที่เราคลิกเนี่ยมันใช่จุดที่ตรงกับวาร์ปสีแดงๆหรือเปล่าถ้าใช่เนี่ยเราก็จะทำการเคลียร์คอลเลกชันนะครับคอลเลกชันก็จะถูกเคลียร์มอนสเตอร์ก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับเราจะสร้างคอลเลกชันใหม่ขึ้นมาแล้วเราก็จะส่งไปสครับใหม่ว่าหน้าเว็บถัดไปที่เรากำลังจะไปเนี่ยมันมีมอนสเตอร์อะไรบ้างอะไรแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะได้คอลเลกชันใหม่มาทีนี้เดี๋ยวเราลองรันกันดูดีกว่านะฮะก็กดพิมพ์ go run ไปนะครับนี่นะฮะก็คือจะเป็นหน้าจอตัวเกมนะครับก็คือมอนสเตอร์ที่มาจากวิกินั่นเองนะครับมาเรนเดอร์อยู่ในหน้าจอตอนนี้นะฮะแล้วก็สามารถกดตัวมอนสเตอร์ได้นะครับเพื่อเป็นการฆ่าแต่พอเราฆ่าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเรนเดอร์มันก็จะสุ่มเกิดในที่อื่นของแมปขึ้นมาอยู่ดีนะครับนี่ลองกดวาร์ปดูนะครับถ้าเป็นไปตามทฤษฎีที่ถูกต้องเนี่ยก็คือพอเรากดวาร์ปปุ๊บก็จะทำการเปลี่ยนลิงก์แมปนะครับซึ่งก็จะทำการสคริปต์หน้าแมปนั้นใหม่นะฮะก็จะต้องมีการใช้เวลานิดนึงนะครับในการเข้าถึงเว็บแล้วก็โหลดข้อมูลมานี่นะฮะเดี๋ยวเราลองไปแมปถัดไปปุ๊บนี่นะครับแมปนี้มีบอสด้วยนะครับแล้วจริงๆผมมีลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับที่ใส่เข้าไปใน Pixel ก็คือเป็นของเฟรมเวิร์คเขาอยู่แล้วแหละเขาสอนมานะก็คือการซูมเข้าซูมออกนะโอเคซูมเข้าซูมออกแล้วก็เราสามารถที่จะเดี๋ยวเราลองกดบอสดูนะครับแล้วดูซิว่าบอสไปเกิดตรงไหนของแมปเกิดนี่บอสมาเกิดตรงนี้นะฮะกดผมกดโดนวาร์ป โอเคก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เราสามารถไปได้เรื่อยๆแล้วนะฮะเราก็ขอแค่ถ้ามันเป็นแมปที่ถูกต้องนะครับมันก็จะรันไปได้ปกติอย่างเงี้ยนะฮะเอาเขียนชุดโปรแกรมให้รองรับกับหน้าเว็บ1หน้าเนี่ยแล้วทุกหน้าของเว็บเนี่ยมันมีองค์ประกอบเหมือนกันนะครับเราก็สามารถที่จะดึงมาใช้งานได้โดยที่ผมไม่ต้องมาแบบค่อยๆโหลดรูปออกมาทีละตัวแล้วเอามาใส่แล้วก็โหลดรูปแมปมาทีละรูปแล้วเอามาใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็นี่นะครับก็เป็นวิธีการโคลนตัวRagnarok แบบ200 IQ นะฮะ